มนุษย์อยู่รวมกันเป็นสังคมมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วเนื่องจากการอยู่รวมกันนั้นจะสามารถช่วยเหลือและป้องกันภัยอันตรายให้กันและกันได้แต่เมื่อสิ่งมีชีวิตอยู่ร่วมกันตั้งแต่2ชีวิตขึ้นไปแล้วก็ย่อมจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นในยุคหินก็คงจะใช้หมัดท่อนไม้ก้อนหินหรือกระดูกสัตว์ที่ฝนจนแหลมเป็นอาวุธเพื่อต่อสู้กันแต่เมื่อเทคโนโลยีต่างๆของมนุษย์มีการพัฒนามากขึ้นเราก็สามารถนำเหล็กมาตีเป็นดาบเล่มงามและคมกริบเพื่อใช้ต่อสู้ประหารกันแม้ว่าในปัจจุบันนี้เราจะใช้อาวุธประเภทอื่นที่ล้ำหน้ามากกว่าแล้วก็ตามแต่ดาบโบราณที่มีความเป็นมาอันยาวนานและมีรูปทรงที่ดูร่วมสมัยอยู่เสมอก็ยังคงได้รับการเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีซึ่งดาบโบราณเหล่านั้นจะมีเล่มใดบ้างที่น่าสนใจในคลิปนี้อับดุลจะมาเล่าให้ฟังครับ 1. ดาบโกเจียนนักวรรณคดีค้นพบดาบโกเจียนหรือกระบี่โกเจียนเมื่อปี 1965 ที่สุสานแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเขตเจียงหลิงมณฑลหูเป่ยเมื่อปี 1965 และเมื่อทำการวัดความยาวของกระบี่ก็พบว่ามีความยาวทั้งหมด 55.6 เซนติเมตรแต่ถ้าวัดความยาวเฉพาะใบดาบก็จะมีความยาว 45.6 เซนติเมตรส่วนสาเหตุที่ทำให้นักวรรณคดีรู้ว่าดาบเล่มนี้เป็นของพระเจ้าโกเจียนก็คือเมื่อดึงดาบออกมาจากฝักแล้วก็จะพบว่าบนใบดาบที่ยังคมวาววับมีรอยสลักเป็นตัวอักษรจีนอยู่8ตัวซึ่งมีความหมายในภาษาไทยว่ากระบี่ที่ทำขึ้นและใช้เองของพระเจ้าโกเจียนแห่งรัฐเย่เมื่อรู้ว่าดาบเล่มนี้เป็นของพระเจ้าโกเจียนแล้วก็ทำให้นักวรรณคดีทราบต่อไปว่าดาบเล่มนี้น่าจะมีอายุประมาณ 2,000 ปีเนื่องจากพระเจ้าโกเจียนนั้นเป็นกษัตริย์ของแคว้นเย่ที่มีพระชนชีพอยู่ในช่วงปลายยุคชุนชิวหรือเมื่อประมาณ 2,000 ปีก่อนนั่นเองปัจจุบันนี้กระบี่โกเจียนได้รับการเก็บรักษาเอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์มณฑลหูเป่ยนครอู่ฮั่น 2. ดาบอายุ 3,000 ปีที่เยอรมนีเมื่อปี 2003 ในขณะที่นักโบราณคดีของเยอรมนีกำลังทำการขุดค้นหลุมศพโบราณของชายหญิงและเด็กที่อยู่ในเมืองเนตลิงเกนรัฐบาวาเรียประเทศเยอรมนีพวกเขาก็ได้พบกับดาบโบราณที่ฝังอยู่ในหลุมศพนี้ด้วยโดยเป็นดาบที่ทำมาจากทองสำริดและยังคงสภาพความสมบูรณ์เอาไว้ได้เนื่องจากใบดาบยังคงเงาวาวส่วนด้ามดาบก็เป็นทรงแปดเหลี่ยมนักวรรณคดีสันนิษฐานว่าดาบโบราณเล่มนี้น่าจะมีอายุประมาณ 3,000 ปีซึ่งตรงกับช่วงกลางของยุคสมฤทธิ์และน่าจะถูกตีขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 14 ก่อนคริสตกาลซึ่งทางสำนักงานรัฐบาวาเรียเพื่อการอนุรักษ์อนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์หรือ BLFD ก็ได้ประกาศว่าเป็นเรื่องแปลกที่พบดาบเล่มนี้ในหลุมฝังศพรวมอยู่กับเครื่องใช้สำริดชนิดอื่นๆทาง BLFD ได้กล่าวต่อไปว่าดาบเล่มนี้ถูกตีขึ้นมาด้วยความมุ่งหมายที่จะใช้เป็นอาวุธในการเข็นฆ่าจริงๆโดยไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับผนังปราสาทหรือบ้านเท่านั้นและสิ่งที่ช่วยยืนยันคำกล่าวนี้ก็คือจุดศูนย์ถ่วงที่ส่วนหน้าของดาบซึ่งถูกออกแบบมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะแม้ว่าหลังจากการวิเคราะห์ใบดาบแล้วจะพบว่ามันไม่เคยถูกนำไปใช้จริงๆเลยก็ตามแม้ว่าปมปัญหาอันเกี่ยวกับดาบเล่มนี้จะได้รับการเฉลยบ้างแล้วแต่นักวรรณคดีก็ยังพยายามคบคิดว่าดาบโบราณเล่มนี้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับเจ้าของโครงกระดูกทั้ง3โครงที่อยู่ในหลุมฝังศพนี้หรือไม่ 3. ดาบโบราณดูรันดันหากดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์เป็นดาบในตำนานของประเทศอังกฤษดาบดูรันดันก็เป็นดาบในตำนานของฝรั่งเศสเช่นกันโดยดาบเล่มนี้มีอายุมากกว่า 1,300 ปีและเสียบติดอยู่กับกำแพงหินที่หมู่บ้านโรกามาดูซึ่งตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศสตำนานเกี่ยวกับดาบดูรันดันเริ่มต้นขึ้นเมื่อเทวดาได้มอบดาบเล่มนี้ให้กับพระเจ้าชาเลอร์มานแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ต่อจากนั้นพระองค์ก็ได้ประทานดาบเล่มนี้ให้กับโรลองซึ่งเป็นอัศวินคู่พระทัยของพระองค์นอกจากนั้นบทกวีในศตวรรษที่ 11 ที่ชื่อว่า The Song of Roland ก็ยังมีเนื้อหาว่าดาบดูรันดันเป็นดาบวิเศษเนื่องจากมีการบรรจุฟันของนักบุญปีเตอร์โลหิตของนักบุญบาซิลและเส้นผมของนักบุญเดนิสเอาไว้ด้วยแม้ว่าดาบดูรันดันจะเป็นดาบวิเศษในตำนานก็ตามแต่เมื่ออัศวินโรลองพ่ายแพ้ในสงครามครั้งที่ 1เขาก็พยายามทำลายดาบเล่มนี้เพื่อไม่ให้ไปตกอยู่ในความครอบครองของฝ่ายศัตรูแต่เขาก็ไม่สามารถทำลายได้โรลองจึงโยนดาบขึ้นไปบนฟ้าดาบวิเศษดูรันดันลอยสูงขึ้นไปบนอากาศและตกกลับลงมาปักอยู่กับกำแพงหินสูง32ฟุตจากพื้นดินจนกระทั่งถึงทุกวันนี้
และกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำหมู่บ้านโรกามาดูที่นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องมาเยี่ยมชมแต่แล้วเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2024 มันก็หายไปจากกำแพงหินอย่างเป็นปริศนาซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คาดว่าน่าจะมีคนขโมยดาบดูรันดันไปแม้ว่าจะมีการคล้องโซ่ไว้กับด้ามดาบแล้วก็ตามเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับว่าทางการจะสามารถนำดาบโบราณในตำนานเล่มนี้กลับมาได้หรือไม่ 4. ดาบเจ็ดเขี้ยวดาบเจ็ดเขี้ยวหรือดาบเจ็ดปลายเป็นดาบโบราณของประเทศญี่ปุ่นนักวรรณคดีสันนิษฐานว่าดาบถูกตีขึ้นในสมัยราชวงศ์จิ้นของประเทศจีนในตำนานนิฮงโชกิของญี่ปุ่นได้กล่าวเอาไว้ว่ากษัตริย์แห่งแพ็กเจได้ถวายแก่จักรพรรดินีจิงงุของประเทศญี่ปุ่นซึ่งในเวลานั้นดำรงฐานะเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินดาบเจ็ดเขี้ยวตีขึ้นมาจากเหล็กกล้าโดยมีความยาว 74.9 เซนติเมตรมีกิ่งแยกออกมาข้างละ3กิ่งซึ่งมารวมกับปลายดาบแล้วจะมีทั้งหมด7กิ่งจึงเรียกดาบเล่มนี้ว่าดาบเจ็ดเขี้ยวส่วนใบดาบนั้นมีตัวอักษรจีนทองคำสลักอยู่61ตัวซึ่งบางตัวก็เลือนรางไปตามกาลเวลาปัจจุบันนี้ทางการญี่ปุ่นได้เก็บดาบเจ็ดเขี้ยวไว้ที่ศาลเจ้าอิโซโนะกามิจังหวัดนาระและไม่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าชม 5. ดาบในมือของจอร์จวอชิงตันจอร์จวอชิงตันประธานาธิบดีคนแรกของประเทศสหรัฐอเมริกาผู้สร้างคุณูปการให้กับประเทศเป็นอย่างมากดังนั้นจึงมีรูปของจอร์จวอชิงตันปรากฏอยู่เป็นจำนวนมากเช่นบนธนบัตรดอลลาร์หรือบนภูเขารัชมอร์ที่มีการแกะสลักเป็นรูปใบหน้าของ4ประธานาธิบดีและอีกหนึ่งที่ก็คือรูปปั้นของจอร์จวอชิงตันที่ National Museum of America History ซึ่งเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่สังกัดอยู่กับสถาบันสมิธโซเนียนรูปปั้นของจอร์จวอชิงตันที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นงานประติมากรรมหินอ่อนแกะสลักโดยโฮราติโนกรีนัวศิลปินท่านนี้แกะสลักจอร์จวอชิงตันให้มีลักษณะเป็นแบบศิลปะกรีกโบราณเพื่อสื่อความหมายถึงความเป็นแหล่งกำเนิดของการปกครองระบอบประชาธิปไตยแต่สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดของรูปปั้นนี้ก็คือมือข้างซ้ายของรูปปั้นที่ถือดาบโดยลักษณะของการถือดาบก็คือยื่นส่วนด้ามดาบออกไปนอกตัวซึ่งความหมายที่แฝงอยู่ก็คือจอร์จวอชิงตันไม่ต้องการจะใช้ดาบนี้ต่อสู้กับศัตรูหรือประชาชนแต่เป็นการคืนอำนาจให้กับประชาชนหลังจากสงครามปฏิวัติอเมริกาจบลงและสามารถปลดแอกประเทศจากอังกฤษได้สำเร็จสิ่งนี้คือความล้ำลึกของดาบในมือจอร์จวอชิงตันที่ศิลปินผู้สร้างบรรจงถ่ายทอดเอาไว้ในงานศิลปะชิ้นนี้ 6. ดาบสุดแพงของกษัตริย์ทิปูดาบของกษัตริย์อินเดียพระองค์นี้ตีขึ้นโดยช่างตีเหล็กชาวโมกุลที่ใบดาบซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะแบบเยอรมนีนั้นสลักคำว่าดาบแห่งราชาเอาไว้ด้วยส่วนด้ามก็หุ้มเอาไว้ด้วยทองคำกษัตริย์ทิปูทรงเป็นกษัตริย์ที่ต่อต้านการล่าอาณานิคมของอังกฤษเป็นอย่างมากจนกระทั่งได้รับสมญานามว่าเสือแห่งไมซอร์พระองค์ทรงใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการรบเพื่อชิงความได้เปรียบในการต่อสู้เช่นการใช้ปืนใหญ่จรวดยิงถล่มศัตรูรวมทั้งนโยบายเศรษฐกิจที่เกื้อหนุนกิจการทางทหารแม้ว่ากษัตริย์ทิปูจะทรงมีพระปรีชาสามารถเพียงใดก็ตามแต่ในสงครามแองโกไมซอร์ในปี 1979 พระองค์ก็ทรงเสด็จสวรรคตในที่รบและถือเป็นการสิ้นสุดรัชสมัยของพระองค์ไปด้วยส่วนดาบของพระองค์ก็ถูกส่งมอบให้กับพลตรีเดวิดบาร์ธซึ่งเป็นผู้นำทางทหารของอังกฤษในตอนนั้นในวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2023 ดาบของกษัตริย์ทิปูก็ถูกประมูลไปด้วยราคา $5 ล้านสหรัฐโดยผู้ที่ชนะการประมูลในครั้งนี้ก็คือบริษัทบอนแฮมอิสลามิกแอนด์อินเดียนอาร์ตและถือว่าเป็นราคาประมูลดาบที่สูงที่สุดในโลกในช่วงเวลานั้นดาบโบราณอาจจะเป็นอาวุธที่ใช้ห้ำหั่นกันในอดีตแต่ในปัจจุบันนี้มันกลับกลายเป็นงานศิลปะที่บรรดานักสะสมกระเป๋าหนักต่างก็หลงไหลซึ่งบางครั้งก็อาจจะใช้วิธีอันทุจริตเพื่อให้ตนเองได้ครอบครองโดยที่พวกเขาลืมไปว่าสิ่งนี้ควรจะเป็นสมบัติของท้องถิ่นที่ทุกๆคนนั้นต่างก็เป็นเจ้าของร่วมกัน